สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่เกม Don't Starve นะก็กลับมาเหมือนเดิมนะไม่หลังจากหายไปเนิ่นนานนะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะก็เพิ่งหายคิดถึงกันนะครับก็กลับมาเล่น Don't Starve อีกแล้วตอนนี้เราอยู่กับเด็กหนุ่มนักร้องนะซึ่งมันมีเขาว่ามันมีไมค์อยู่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะก็มีไมค์แล้วก็ทองมาให้6 ก้อนนะน่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมของมันนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ทำอะไรได้นะก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะก็เตรียมตัวเรียนสอบเรียนต่อนะก็เพิ่งหายคิดถึงกันนะเดี๋ยววันนี้ผมเล่นแมปใหม่นะเป็นวันที่1นะก็พรุ่งนี้ก็เช้าต่อมาน่าจะเป็นวันที่2แล้วนะครับผมเพิ่งมาลองเล่นเมื่อกี้เองไม่ได้เข้านานแบบลืมมากครับคือแบบกูตายแบบตายกูจนแบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วเฮียตายบ่อยเกมนี้โอเครอเช้ากันซึ่งไอ้ไม้นี้ผมไม่รู้ว่าทำอะไรนะตัวใหม่นี่แม่งเป็นนักร้องวะโอ้ยผมว่าต้องใส่ฟางวะเฮ้ยเราใส่กิ่งไม้ดีกว่าเช้าทันเปล่าตื่นอีเดียวคนหน่อยลูกผมว่าเช้าทันวะไม่เป็นไรหรอกโอเคเดี๋ยวเราจะลงล่างกันต่อนะครับผมก็เรามาเปิดแมปกันก่อนเลยเนื่องจากไม่ได้เล่นนานแล้วแบบผมเอาถึงเล่นนะครับแต่ว่าผมแอบไปเล่นแบบไม่ถ่ายคลิปไงแล้วแบบมันตายขึ้นมาแล้วผมก็ต้องแบบมานั่งทำใหม่จนแบบขี้เกียจตอนนี้ผมก็เริ่มเบื่อเกมนี้แล้วแหละตอนแรกผมคิดแหละผมคิดแหละกูต้องแบบเขาเรียกอะไรอัดเยอะๆคือแบบกูต้องเล่นเกมนี้เยอะๆแล้วแบบสุดท้ายเริ่มเบื่อฮะซึ่งเนื่องจากกูตายเยอะเกินไปนะซึ่งผมจะตั้งใจแล้วเนื่องจากมีประสบการณ์การตายมานับไม่ครั้งไม่ถ้วนนะก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับกดแชร์กดถูกใจด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนะแต่รู้สึกว่าคลิปฟรีฟ่าเนี่ยจะมีคนดูเยอะนะไม่รู้ทำไมจริงๆผมถ่ายเขาเรียกว่าอะไรคลิปเปิดแพ็กแบบยังไงทำยังไงถึงจะคุ้มนะซึ่งแบบกูถ่ายแบบเรืองตังมากแล้วแบบคลิปแม่งเสียไงแล้วกูไม่ได้ลงนานเลยตอนแรกว่าจะลงแบบให้หายคิดถึงก่อนไงแล้วแบบคลิปมันเสียผมก็หยุดถ่ายไปสักพักเลยโอเคตัวนี้ก็อยู่ละตัวนี้ก็มีความเร็วอยู่นะผมว่าวิ่งเร็วอยู่ช่วงโอเคซึ่งความสามารถพิเศษของตัวนี้ยังไม่เคยรู้นะยังไม่รู้เลยผมไปลงมอดมานะก็มอดขีดเลือดแล้วก็มอดเดี๋ยวเขาเรียกอะไรเนี่ยเดี๋ยวไม่มีตัวอะไรให้กูกดเลยเนี่ยคุณจะเห็นขีดเลือดเขียวๆอยู่ข้างบนจอนะนั่นแหละเป็นเลือดของนกนะเนี่ยแล้วเห็นไหมข้างบนดิดอะไรเนี่ยผมก็อ่านไม่ค่อยออกแล้วไม่เก่งภาษาอังกฤษตอนนี้ก็ถ้าพูดแบบไม่รู้เรื่องก็ไม่มีอะไรมากครับเจ็บคอฮะอันนี้ก็ดึกมากแล้วแต่ว่าก็จะมาแคสให้ดูก่อนนะเพราะเอามากันหายคิดถึงก่อนนะก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะก็พยายามเริ่มอัพคลิปใหม่แล้วนะก็ฝากดูกันด้วยนะแต่เดี๋ยวผมก็ต้องไปสอบอีกแล้วแหละเชี่ย
เดี๋ยวถ้าแบบปิดเทอมมาเนี่ยเราจะจัดงานหยาบกันแน่นอนนะก็เตรียมนะเตรียมตารอใจอะไรให้ดูนะเราดูกันเลยเดี๋ยวเราหาของไปเรื่อยๆก่อนนะเราต้องหาพื้นที่สร้างบ้านก่อนแล้วก็เตรียมอุปกรณ์อะไรให้พร้อมนะตอนนี้ผมต้องการไม้2กับอันนี้12เขาขุดไปรอเลยดีกว่านะก็ไม่อยากไปเดินหาของก่อนนะเก็บ12 อันเหรอวะไม่ใช่เยอะจังวะซึ่งแอคแท็กของตัวนี้นะน่าจะเยอะอยู่นะผมว่าโอเคโอ้ยเราขาดไม้ว่ะโอ้ยไม้เราเดี๋ยวตัดไม้ไปก่อนดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนนะก็โอเคได้ละเราจะครับทำไฟไว้ก่อนเลยบ้านหมูตัวเดียวผมว่าแม่งชัวมันมีสัตว์ประหลาดเหี้ยอะไรมาหาคุยครับคุยแกสู้กับพวกมันนะเดี๋ยวเราไปข้างบนกันอีกชนิดหนึ่งอ่ะก็ยังไม่มืดมากพอได้โอเคตุนอาหารครับการตุนอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้ทำนะก็เขาเรียกว่าอะไรพอเรามีแบบอาหารช่วงแรกๆไงพอเรากินไปไม่ทันอาหารมันก็จะเสียก่อนเลยแล้วพออาหารเสียเราก็ต้องไปหาอาหารใหม่เราก็ไม่มีอาหารกินทีนี้เราก็จบอาหารมันก็โตช้าด้วยตอนนี้เราหาทางไปฝั่งนู้นไม่ได้นะก็น่าจะเตรียมปักหลักอยู่ตรงนี้นะโอเคตั้งกองไฟเก็บวัชพืชเซฟวันที่2มาแล้วครับเก็บรอบๆโอเคเดี๋ยวเราเผาอาหารกินก่อนนะเฮ้ยฟักเกือบโดนเผาแล้วมึงเฮ้ยอย่าเพิ่งกินลูกเผาก่อนโอเคเฮ้ยกูไม่น่าเลยโอเคตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับแม่ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัวนักร้องนะไม่มีความสามารถพิเศษนะผมว่าถือไม้มาทำให้ถือมาลกของอีกตอนนี้เรามีหมวกสลูนะแต่ยังไม่ใส่นะผมว่าต้องเก็บไว้สักพักตัวนี้ก็ที่ผมลงมอดมาใหม่ก็มีมอดคิดเลือดแล้วก็เนี่ยอันนี้คืออะไรวะเหลืออีก19 วันนะถึงจะถึงฤดูหนาวนะครับผมก็เตรียมใจรอไว้เลยเราต้องหาของไว้นะก็ถ้าเราตายก่อนนะก็ชิบหายนะโอเคจะช้าแล้วโอเคช้าแล้วสิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคไปกันต่อครับ
ซึ่งเราต้องหาทางไปฝั่งนู้นให้ได้นะก็เดินไปเรื่อยๆฮะไม่รีบทีนี้ผมว่าจะหาที่ปักหลักให้แบบแน่นอนเลยซึ่งกูจะอยู่ให้ถึงที่สุดตอนนี้ผมเตรียมของสำหรับฤดูหนาวแล้วก็ยังไม่มีของสำหรับฤดูหนาวเลยเนี่ยพูดไปได้ไงว่าจะเตรียมของละก็เตรียมไว้ก่อนพยายามจะเตรียมของไว้เยอะๆนะตอนนี้ก็ที่สำคัญนะต้องปลูกของอะไรไว้ก่อนนะเราต้องหาของมาทำตู้เย็นอะไรด้วยนะโอเคเจอทางซึ่งทางแบบนี้เนี่ยถ้ามันเป็นทางดีกว่านี้น่าจะพาไปหาพวกหมูได้นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะพาไปไหนแต่ว่าไปก่อนกันตั้งแต่ผมเล่นแบบนี้มายังไม่เจอแมวมุมเลยว่ะแมวมุมมันไปไหนหมดวะตรงๆไปก่อนครับตามเส้นทางเอาไว้ตรงนี้เยอะจังวะวัวเราเจอขี้ครับเก็บขี้นี้เราเริ่มจะเห็นภาพหลอนลางๆแล้วนะก็ชิบหายครับโอ้ยดูสิตัวนี้มันวิ่งเร็วมากวิ่งไปเลยหนูอยากเราเจอ2 อันแล้วครับอันนี้ผมเจอ2 อันแล้วเรามีตายเกิด2 รอบนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเราไม่ต้องห่วงความตายเราสักพักเดี๋ยวล้างหมูกันเดียวไม่มีอะไรนะเดินไปเรื่อยๆครับไม่รีบฮะอุปกรณ์ทำไม่พอโอ้ยลูกดอกไปทางนี้ดีกว่าคือถ้าผมไปลาดนี้กลับมาหาต้นไม้ยากเลยซึ่งต้องชิดฝั่งไว้ก่อนโอเคเจอที่นี่มีประโยชน์อะไรนะก็มีประโยชน์มากครับแต่ตอนนี้ยังไม่พูดดีกว่านะปล่อยให้งงไว้ก่อนนะแต่สำหรับคนที่เล่นเดอะสตาร์ก็น่าจะรู้กันดีว่าที่มีประโยชน์ยังไงนะนี่กูกลับมาทางเดิมวะกูกลับมาทางเดิมกูลงใต้ดีกว่าตอนนี้ครับใกล้เย็นแล้วนะก็ต้องชาดไอ้ควายมึงจะออกมามันก็ออกมาไม่ให้สู้เสียงเลยเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้ก่อนครับก็คลิปนี้มาทำให้หายคิดถึงเฉยๆนะก็น่าจะประมาณนี้นะก็อย่าลืมนะกดติดตามกันด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอเคฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมเล่นต่อนะกดถูกใจมาเยอะๆเลยเม้นอะไรก็ได้นะแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย